คุณมีกุญแจไหมเอาคุณมีกุญแจคิมล็อกก็คิมล็อกมาไหมคิมล็อกได้มาไหมขาลายมันแล้วกันไอ้นะมันเป็นบันไดแอนเป็นบันไดแล้วขาหย่อนเลยโคตรสวยโคตรสวยครับบอกเลยโคตรเด็ดโอ้โหขึ้นเป็นยังไงวะเนี่ยลงมาเท่าไรขึ้นเนี่ยยอดที่สุดแล้วโอ้ยอดขึ้นไงวะเนี่ยโอ้โอ้โหลื่นว้าวบ้าครับยอด
ต้องพยายามครับยอดเรามาดูตอนขึ้นกันครับลงไม่เท่าไรเดี๋ยวเราดูขึ้นทางขึ้นมันกับสุดเราใส่รองเท้าไอ้นี่มาด้วยโอ้โหเท้าวิบากมารู้เรื่องเลยขึ้นยอดทางขึ้นเอ็กเวนเจอร์สุดครับ เรามาดูว่าผมจะตกหิวไหม หนึ่งแล้วมีบันไดลิงครับปีนขึ้นไปปีนเหยียบอันนี้แล้วก็ดึงเกาะดึงอันนี้ครับพยายามครับอย่าระวังล่วงนะครับล่วงแน่ถ้าจับไม่ดีเนี่ยโอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นมีทางอื่นดีกว่านี้ไหมเนี่ยต้องแข็งแรงนะเนี่ยขึ้นลงเหนื่อยเลยเหนียวจริงๆครับโหตัวนี้นี่จะหลุดแล้วเนี่ยใช้มันจับระวังนะเนี่ยทางขึ้นจะไม่เจอแล้วลากตัวอะไรไปเนี่ยมันตกก็สวยแต่ทางขึ้นทางลงสุดกว่าประเด็นเนี่ยมันคือรองเท้าวิบากมันยากสุดยอดผมบอกเลยว่าสุดแค่ตรงนี้ก็สวยแล้วดูบันไดบอกเลยว่าสุดขาดหรอวะธรรมชาติสร้างไว้ให้ดีสุดยอดนี่ทางเพื่อตกเลยครับพี่ขอบคุณมากโอ้สวยจริงถ้ามันไม่มีอันนี้พี่ลงไปขายข้างล่างอย่างเงี้ยมันเย็นแล้วลงไปแล้วลงไปพี่ก็เดินลงไปแล้วมั้ง ปังตายลงอ่ะ ขึ้นเรือไอ้ลงทำไมรองเท้าวิบากเลยดิยากไม่มีน้ำออกมาอาการนี้ทำบางไม่น่าลงไปเลย เห็นทรงแล้วโอ้ยาเลยได้อยู่แสงแดดมันหมดได้อยู่เป็นโทรได้รูปเป็นโทรทางบ้านมาแล้วถ้าเกิดเขาแถวบ้านพี่มันเป็นไอ้ดินแดงใช่ไหมดินลูกรังเป็นแบบไหน